ความสุขก่อนแล้วก็ส่งต่อความสุขให้ใครลูกส่งต่อให้เพื่อนส่งต่อให้กับคุณพ่อคุณแม่มีความสุขเราก็มีความสุขทำอะไรลูกช่วยล้างแก้วให้แม่ทำไหมครับกอดพ่อกอดแม่